เว้ยนี่นะเขาบอกมันเขาเรียกว่าดินร่วมนี่เห็นมาจากสระปีมันก็ถึงกับว่าน่าจะน่าเห็นได้จนไปเมืองบ้านเขาด้วยนี่แล้วมาเสนอนี่สังผูกขาว่าปุ๊กบินเนาะเอาว่าผูกขาปุ๊กบินเป็นจะได้มันถือดอกบ่เนี่ยไรน่าจะน่าดูเฮ็ดมากช่องเส้นคนล่ะเห็นมาเฮ็ดมากมู่เขาว่าลิ้นร่วมมู่เขาว่าลิ้นร่วมมหาผู้ยังมหาผู้ชาวมู่บ่รู้ร่วงว่าโครงการเขามาบ่บอกมาว่ามู่เอาลูกได้นี่ลูกมาควบเนี่ยมู่จะได้นี่4ครั้งแล้วเท่าไหร่บ่ได้เงินอันห้อยบ่ดีแล้วบ่เต็มใจพอทุกคนเจริญราษฎร์ยังพอกันเฮ็ดมาตะกี้เด้เพิ่นบ่ได้ว่าดินร่วมบ่บริวารยังไงบริวารยังไงบริวารยังไงก็มาไล่ชาวไร่แก่มาเฮ็ดเอาลูกสี่พ่อไม้พ่อบ้านพ่อบ้านดินนี้เป็นจะได้จังว่าเป็นดินรวมเพิ่นบ่ได้มีใบเชิญมาบ่ว่าตะกี้ว่าจะบุกรุกดินร่วมเด้อมีใบเชิญแต่กี้แต่หลายปีนะหลายปีบ่มีตะกี้บ่มีแต่ปีนี้เนาะมีปีนี้มีเดือนนี้ปลาเส้นกับบุ้มีใช่ไหมเส้นกับบุ้มีเฮ็ดกินมาแต่พอแต่แม่มาพอแต่แม่มาเขาว่าบุกรุกดินร่วมเนาะเขาว่าบุกรุกดินรวมแต่หลายปีผ่านมาบ่มีคันว่ามีนี่ก็สิบ่เฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดแล้วเขาว่าเฮ็ดวันญาติเนาะย่านเขาย่านคุกได้เขาบอกวันลุงโลได้เบิ่งวันอันนั้นแจ้งเขาบอกของผู้ขากับดิ้นโตกันแล้วมาถึงว่าดิ้นร่วมคือกันนี่เป็นจังไดภาษีผู้ขาก็ได้เสียใบภาษีก็นี่นี่ผู้เส้นก็นวลนี่ผู้หับเงินก็ได้ผู้ขาก็ได้ใบเส้นใบก็มีอะไรนี่ไปเมืองว่านคือกันมันบ่มีบ่เฮ็ดบ่สร้างแล้วผู้ขาก็ได้เฮ็ดจังได๋แล้วมีหยังก็ให้เพิ่นตอนเสียภาษีเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าดินร่วมบ่บ่ต้นเสียภาษีเพิ่นบ่ได้บอกว่าดิ้นร่วมนั่นโลดเฮ็ดโครงการมีโครงการเข้ามาว่าดิ้นร่วมมาไฟป่าเพิ่นว่าดิ้นร่วมบัดนี้ผู้ขาจักหลายเลยแนวนี้อ้อมบัวแล้วอ้อมบัวแล้วเบิดล่ะจอดติดจอดเบิดล่ะหากินบ่เป็นเด้อนั่นทำก็อันนี้เนาะทั้งทั้งคมแล้วแก้ไขช่วยพี่น้องเนาะประชาชนคนลาวให้หาผู้ข้าพเจ้านี่ก็มีใบแขนทองมาเดี๋ยวนี้ก็พ่อบ้านเพิ่นก็เฮ็ดหัวเอาแล้วแหละแต่เพิ่นบ่บอกแนวใดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหัวไปโลดข้าพเจ้าก็มีครบทุกอย่างแล้วนี่มีใบมีกัดของแล้วนี่ไม่เฮ็ดหัวเฮ็ดหาวกับเพิ่นก็บ่กล่าวเลยนี่เฮ็ดหัวก็เฮ็ดไปโลดมีแต่ว่าเป็นดินร่วมหมดทั้งนั้นเลยข้าพเจ้าก็มีเฮ็ดมากเป็นหนังสือสมบูรณ์เนาะเป็นหนังสือสมบูรณ์ครับแม่ก็ยังว่าเป็นดินร่วมยังว่าเป็นดินร่วมสิว่าจังได๋ล่ะพี่น้องนี่ทางเบิ่งเอานี่ตอนนี้เพิ่นเอาหัวเอาแล้วแม่นบ่ตอนนี้เพิ่นเอาแล้วเฮ็ดหัวจักมาเมื่อแล้วหากินบ่เป็นค่าชดเชยก็บ่ได้ค่าชดเชยก็บ่มีแต่บ่กล้าเฮ็ดเอาก่อนโลดเลยเฮ็ดเอาเลยมีแต่ว่าไทยไปโลดไทยเป็นคนสั่งบ้านลืออันแขกท้องนี่จะให้สังคมเบิ่งแน่ว่ามีประโยชน์อยู่บ่แขกท้องนี่ให้สังคมเบิ่งแน่นี่มันยังศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่ทางที่เฮ็ดนี่มันถือตามภาคตามรัฐตามภาคตามรัฐเพิ่นอันนี้ยืนยันแท้ว่าพวกเจ้าบอกความจริงยืนยันความจริงตัวนี้จังไดนะเพิ่นเบิ่งเองเราเบิ่งเองโลดนะเองโลดภาพไปฮอดเพิ่นให้ไปฮอดจุดโลดไปเบิ่งโลดโครงการแซ่ใหญ่เนาะแซ่กระเพ้อเนาะสวรรณเขตได้หาบโกตารัฐกรครู146 คนขณะที่ยังมีครูอาสาสมัครทั่วแขวงเกือบ 3,000 คนแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงสวรรณเขตได้เปิดพิธีตัดหัวบทและสอบเสียงเอารัฐกรครูและบริหารใหม่ประจำปี 2019 อย่างเป็นทางการในวันที่ 19 พฤษภาคมที่โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์เมืองอุทุมพรโดยการเข้าร่วมของท่านนางหลิงทองแสงตะวัน
กรรมการผักแขวงหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงมีหัวหน้าแผนกภายในแขวงพร้อมด้วยพนักงานครูอาจารย์เข้าร่วมท่านนางลิงทองแสงตะวันได้กล่าวแสดงความย่องยอต่อครูอาสาสมัครที่มีความอดทนสูงมีความหักหมักในอาชีพครูถึงว่าระยะผ่านมาการเป็นครูอาสาภาครัฐจะบ่มีนโยบายต่างๆให้ก่อตามแต่ก็ยังสืบต่อเป็นอาสามีบางคนสอนหลายกว่า7ปีสำหรับการสอบเสียงอรัฐกรครูใหม่ประจำปี 2019 อยู่แขวงสวรรณเขตแบ่งจัดเป็น3ศูนย์สอบเสียงคือศูนย์เซปนหาเมืองศูนย์อุทุมพร4เมือง1นครและศูนย์2คอนมีหาเมืองซึ่งในนี้มีครูอาสาสมัครที่มีเงินไขเขาหับการสอบเสียง 2,500 กว่าคนแต่ตัวเลขที่ได้หับการแบ่งปันมีแต่146ตัวเลขฉะนั้นท่านได้เรียกร้องให้ทุกคนจงตั้งใจในการสอบเสียงเพราะว่าการสอบเสียงปีนี้แม้นจะเสียงทั้งภาคทฤษฎีและภาคตัวจริงพร้อมทั้งเบิ่งถึงการปฏิบัติหน้าที่ในระยะผ่านมาตื่มอีกสำหรับแขวงสวรรณเขตของพวกเราเลยมันได้146ตัวเลข146ตัวเลขนั้นมีบริหาร4ตัวเลขมีผู้โครงการโดยเฉพาะมีที่ได้16ตัวเลขผู้ที่ครัวจะได้16ตัวเลขนอกจากนั้นก็มีตัวเลขของผู้รัฐกรที่เป็นอาสาตัวเลขสำหรับเรียนของผู้ปกครองและการสอบสวนนี้ของพระหรือว่าจะบ่ได้ในตัวนี้เป็นโอกาสนะเป็นการประเมินเราพวกเราจะไว้เป็นข้อมูลมาไว้ตรงนี้เกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องในการสอบสวนพวกเขาการมีกรรมการในตรวจเลขมากที่ว่าที่มันหลักทั้ง1 ใน 3ของการแล้วอย่างอนุบาลในเรื่องนั้นทุกคนเขา1ตัวเลขเขาก็เอาที่1มาที่3มาเข่งไปถูกกว่าใครที่ดีปวดบท2ว่าเจ้าแกงมาตอนนั้นที่ต้องบอได้เช่นผู้อำนวยการโรงเรียนมาเด็กตัวเมืองบอเขาว่าจะเตะใหม่ที่จะเลยกรรมการมานอกจากนั้นว่ามีเพลงการสอนประมวลการสอนบอมีเพลงการสอนโรงงานบอพวกเขาจะได้เอาตัวนี้เป็นวัดเทศอีกทีโบราณก็วัดซึ่งก็ได้เลยค่ะอยากจะนักรถบอเบิ่งประสบการณ์เบิ่งเทศการสอนโรงงานจักว่าจะมีเทศการสอนโรงงานบอเอาตัวนี้มาวัดทุกคนมาวัดอันนี้ที่ว่าการจัดเตรียมของการศึกษาธิการยาวเลยเขาบอกว่าผู้ว่าที่ผู้สมควรย่อยกว่านี้ผู้อาสาหลายกว่าเดิมอื่นเพราะคณะอุตสาหกรรมนี้เจ้า ศูนย์กลางแนวราวสังศาสตร์พบปะโอ้ลมขณะผักอำนาจการปกครองและพนักงานลักแหล่งเมืองวิฬาบุรีและเมืองนองวันที่24 เมษายน 2019 นี้ท่านปริญญาเอกไซสมพรพรหมวิหารกรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางภาคประธานศูนย์กลางแนวราวสังศาสตร์พร้อมด้วยท่านสันติภาพพรหมวิหารกรรมการศูนย์กลางภาคเลขาผักแขวงเจ้าแขวงสวรรณเขตมีท่านประธานแนวราวสังศาสตร์แขวงได้ลงเคลื่อนไหวพบปะโอ้ลมกับคณะผักอำนาจการปกครองพนักงานสมาชิกผักและองค์การจัดตั้งมหาชนใน2เมืองคือเมืองวิฬาบุรีและเมืองนองก่อนการโอ้ลมก็ได้ฟังการรายงานสภาพการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและเวียกงานรอบด้านจากท่านเจ้าเมืองทั้ง2เมืองโดยรวมก็เห็นว่าด้านป้องกันชาติป้องกันความสงบได้รับการปรับปรุงและมีความเข้มแข็งเฮ็ดให้แต่ละเมืองมีความสงบโดยพื้นฐานด้านเศรษฐกิจมีการขยายตัวเป็นปกติมีแนวแนวของการผลิตเป็นสินค้าเพิ่มขึ้นด้านวัฒนธรรมสังคมเส้นเวียกงานศึกษาสาธารณสุขได้ขยายลงท้องถิ่นรากฐานอย่างทั่วถึงฮีตของประเพณีอันดีงามได้รับการเสริมขยายและปกปักรักษาไว้นอกนั้นก็แม่นเวียกแก้ไขความทุกข์ยากที่ค่อยๆได้รับการจะตั้งปฏิบัติเฮ็ดให้บ้านและครอบครัวทุกข์ยากค่อยๆหมดไป
คียงคู่กันก็แม่นเวียกพรรคพนักงานองค์การจะตั้งมหาชนที่มีการเคลื่อนไหวตามพระราชบทบาทและเป็นขบวนการในการโอ้ลมฐานประธานศูนย์กลางแนวราวสังสาสตร์ได้ยกให้เห็นสภาพการของโลกของสากลที่ยังมีการผันแปรอย่างซับซ้อนโดยเฉพาะในเขตตะวันออกกลางที่มีทางการแข่งแย่งมีทางการแข่งขันมีทางการห่วมมือทางด้านการเมืองมีการสกัดกั้นบทบาทของกันและกันแย่งชิงกันทางด้านอาวุธเกิดมีกลุ่มก่อการร้ายต่างๆมีการกีดกั้นทางด้านการค้าซึ่งเป็นผลกระทบในทุกโค้งเขตเหตุให้เศรษฐกิจมีการขยายตัวซ่าด้านสิ่งแวดล้อมก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเกิดภัยน้ำท่วมภัยแห้งแล้งอากาศร้อนแห้งหนาวแห้งเป็นต้นส่วนปัญหาสังคมมีความปั่นป่วนมีการโฆษณาใส่ให้ป้ายสีโดยการใส่สื่อออนไลน์จากนั้นท่านยังได้แนะนำให้คณะพรรคพนักงานหลักแหล่งเอาใจใส่ในการกาเกียมแก่กองประชุมของพรรค3ขันกวดกาคืนผลของการจะตั้งปฏิบัติมติกองประชุมข้างผ่านมามีอันใดที่เหตุได้อันใดยังข้างคาควรถอดถอนเป็นบทเรียนสำหรับการคัดเลือกบุคลากรใส่โครงประกอบของคณะพรรคต้องให้มีคุณภาพตามเงื่อนไขมาตรฐานเวียกงานแนวราวสังสาสตร์องค์การจะตั้งมหาชนก็แม่นเวียกงานหนึ่งที่มีความสำคัญพอเวียกแนวโฮมแม่นเวียกเต้าโฮมความสามัคคีเพื่อเป็นกำลังแห่งที่สำคัญของคณะพรรคองค์การจะตั้งมหาชนต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างเข้มแข็งและเป็นขบวนการที่ฟดฟื้นสร้างเป็นเมือง3ดี4บุกและหาเป็นเจ้าพร้อมกันรักษาและเสริมขยายมูลเสื้ออันพ้นเด่นขององค์การแนวราวและองค์การจะตั้งมหาชนหุ่นก่อนเอาไว้และอันสำคัญอีกก็แม่นเอาใจใส่ทางด้านการเมืองแนวคิดเวียกเศรษฐกิจและอื่นในการลงพบปะดังกล่าวก็ยังได้ไปเยี่ยมยามครอบครัวตัวแบบการปลูกผักเป็นสินค้าปลูกหมักเกี้ยงอยู่เมืองวิลาบุรีลงเบิ่งตัวจริงสวนปลูกกล้วยเพื่อส่งออกของบริษัทสุขหุ่งเฮืองอยู่เมืองนองตื่มอีกมาติดตามข่าวผลสำเร็จกองประชุมใหญ่ผู้แทนเศร้าหนุ่มทั่วเมืองอาสะพรครั้งที่5ในระหว่างวันที่27-28 มีนาคม 2019 นี้อยู่ที่สโมสรของเมืองอาสะพรแขวงสวรรณเขตได้ไขกองประชุมใหญ่ครั้งที่5ของผู้แทนเศร้าหนุ่มทั่วเมืองขึ้นอย่างเป็นทางการให้เกียรติเขาห่วมเป็นประธานมิทานปริญญาเอกแสงทองวังแก้วมณีกรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองอาสะพรท่านลำแก้วแสงนูทองเลขาคณะบริหารงานเศร้าหนุ่มแขวงท่านสมดีดอกดารากรรมการเศร้าหนุ่มแขวงเลขาคณะบริหารงานเศร้าหนุ่มเมืองตลอดฮอดคณะพรรคเมืองการนำของเมืองและสมาชิกเศร้าหนุ่มเขาห่วมอย่างหลวงหลายในพิธีดังกล่าวท่านสมดีดอกดาราเลขาคณะบริหารงานเศร้าหนุ่มเมืองก็ได้ผ่านบทรายงานการเมืองภาค1และภาค2พร้อมทางตีราคาการจะตั้งปฏิบัติเวียกงานของคณะบริหารงานเศร้าหนุ่มทั่วเมืองในระยะ5 ปีผ่านมาซึ่งมีผลงานหลายด้านที่พ้นเด่นเป็นต้นแม่นเวียกงานศึกษาพรมการเมืองแนวคิดอย่างตั้งหน้าเพื่อให้ทันแถวเศร้าหนุ่มวัยหนุ่มและเยาวชนมีคุณธาตุการเมืองมีน้ำใจหักชาติหักระบบใหม่ตั้งหน้าฝึกฝนหล่อหลอมตนเองทางด้านคุณสมบัติศีลธรรมปฏิวัติซึ่งมันได้แสดงออกคือคณะบริหารงานเศร้าหนุ่มได้เอาใจใส่เผยแผ่เอกสารสำคัญต่างๆของชาติของพรรคได้97 ครั้งมี 8,943 เถื่อคนยิง5,892 เถื่อคนหันลงก่อสร้างหากฐานการเมืองหอบด้านเปิดบ้านดำเนินชีวิตการเมืองและเอกสารต่างๆให้พ่อแม่ประชาชนสาวหนุ่มวัยหนุ่มได้ทั้งหมด25 ครั้งมีผู้เขาห่วม 3,521 เถื่อคนยิง 1,728 เถื่อคนปฐกถาเหล่ามูลเสื้อวันสังตั้งสาวหนุ่มเยาวชนได้9 ครั้งมีผู้เขาห่วม 2,511 เถื่อคนยิง 1,230 เถื่อคนเขาห่วมมาฟังปฐกถาวันสำคัญต่างๆของศาสตร์ของพรรคได้42 ครั้งมีผู้เขาห่วม 2,825 เถื่อคนยิง 1,543 เถื่อคนและผลงานด้านอื่นๆอีกหลายด้าน
ในโอกาสเดียวกันนี้กองประชุมยังได้ปอนบัตรคัดเลือกเอาคณะบริหารงานสาวหนุ่มเมืองสุดใหม่ซึ่งกองประชุมครั้งปฐมฤกษ์ได้ตกลงเป็นเอกสารกันเลือกเอาสหายนางบุญตาวงสุธิเป็นเลขาคณะบริหารงานสุดใหม่เลือกเอาสหายนางโพเวหาดวงคำไขเป็นรองเลขาและเลือกเอาสหายนางเกษณาหยดสวัสดิ์เป็นรองเลขาทั้งเป็นประธานกวดกาพร้อมทั้งคณะบริหารงานทั้งหมดจำนวน9สหายยิง3สหายในโอกาสเดียวกันนี้ก็ได้มีพิธีประกาศและรับรองเอาเมืองอาจสะพรเป็นเมืองสาวหนุ่มตัวแบบ4บุกและเมืองเยาวชน 3D 4ฮู้ครั้งที่2ซึ่งให้เกียรติมอบใบยั่งยืนดังกล่าวโดยท่าลำแก้วแสงหนูทองเลขาคณะบริหารงานสาวหนุ่มแขวงIndeed, the reduction of malnutrition requires the joint work of all the sectors involved, from the health department, the agriculture and forestry department, the education and sports department, planning and investment department, as well as the Lao Women's Union. The comprehensive multi-sector national nutrition strategy, which was developed by the National Nutrition Committee, envisages that only by all working together can we tackle the issue of malnutrition. Nutrition committees, which are headed by the provincial health department, are a key government body to facilitate multi-sectoral coordination within their provinces and to provide the necessary leadership and support to their districts. With the PNCs, with support of the National Nutrition Committee as well as the Ministry of Health, and by building the capacity of the PNC members, we can support the efforts towards a holistic, multi-sectoral approach to reducing malnutrition rates. I therefore encourage everybody involved in this project to work hard, to remain motivated, and to ensure that in the short period of time that we have, we can make a difference and achieve our objectives. In line with the national multi-sectoral nutrition convergence approach, different actors of the Luxembourg Development Corporation join hands to take up the challenges in the nutrition sector, such as the bilateral projects in health and in rural development, the UN joint program in maternal and child health implemented jointly by UNFPA, WHO and UNICEF, and different initiatives of civil society actors such as Caritas Luxembourg. The Lao Social Indicator Survey 2 evidenced good progress in the nutrition sector, namely stunted growth has decreased from 44% in 2012 to 33% in 2017. But many challenges remain, such as access to clean water, as 86% of households' water samples tests positive for E. coli. ฉะนั้นในลุกเซมเบิร์กได้ลงทุนครั้งนี้มีอยู่ประมาณ 2.8 ตื้อกีบที่จะลงทุนอยู่ใน2แผงดังกล่าวนี้โดยเน้นใส่การสร้างความเข้มแข็งให้กับคณะกรรมการโภชนาการอยู่ในการแผงของหมวดเฮานี้เพื่อปฏิบัติตามหลักสูตรเกี่ยวกับโภชนาการแต่ปี 2015 ฮอดปี 2026 ของศูนย์โภชนาการที่ได้สร้างขึ้นนี้เฮ็ดแนวใดมันได้ถึงจัดตั้งปฏิบัติอยู่ในท้องถิ่นให้มันเกิดมาออกผลโดยอย่างมีประสิทธิผลฉะนั้นแหละในหลักการของศูนย์โภชนาการที่ได้กำหนดออกนี้เพิ่นก็มีโครงการ1,000 วันซึ่งได้จะตั้งปฏิบัติมาอยู่หลายแขวงแล้วก็ได้รับผลสำเร็จเป็นเท่าที่ควรเนื่องจากว่าก็คือหมวดเฮาฮู้คันถามหมวดเฮาจะปลูกไม้ให้เป็นป่าได้มันก็ต้องเว้าถึงเลือกพืชเลือกแกนพืช
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสัมภาษณ์พิเศษข้าพเจ้าพงศวรรค์เสียงสมบูรณ์ พร้อมกับข้าพเจ้านกมณีพงษ์ไพวัน แน่นอนเนาะสัมภาษณ์พิเศษนกมณีก็ต้องมีแขกพิเศษแล้วเนาะนั่นก็คือ Assistant Secretary เนาะ Custom Medicine Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs she's with us right now เจ้าซึ่งว่าก็คือท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเนาะซึ่งว่ารับผิดชอบเรื่องงานสกัดกั้นยาเสพติดและการบังคับใช้กฎหมายและมื้อนี้เนาะขาดบ่ได้เฮามี Words of the Day Words of the ซึ่ง Day ก็คือ Law Enforcement เจ้าหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายนั่นเองเนาะไอ้แหละเนาะ เจ้า อย่าลืมเนาะส่งคำถามมาหาพวกเขาหลายๆเนาะพวกเขามีแขกพิเศษอยู่นี่ถ้าพวกท่านมีคำถามเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ว่าเราจะลงกันมื้อนี้ส่งเข้ามาหลายๆเนาะพวกเขามีของรางวัลให้นำพิเศษ So you will keep hearing the word INL today we're going to talk a lot about the works so let's start with the first question what is INL what kind of work do they do around the world in general ให้เพิ่น say hi ก่อนบ่ yeah say hi then you want to say hi to our friend first waves too yeah so I just asked the first question what is INL So INL is a bureau in the Department of State that is responsible for doing work around the world to help governments improve the rule of law, to help them combat drug trafficking and trafficking in humans and trafficking in wildlife, to really just help countries build the instruments of law and improve justice for their citizens. It's important work. Yes, indeed, it's very important. You heard that, no? แน่นแล้วเนาะซึ่งว่า INL เวียกงานของเพิ่นเนาะก็รับผิดชอบในหลายๆของเขตโดยเฉพาะมันเวียกงานสำคัญเนาะเกี่ยวกับประเทศเฮาบ่ว่าจะเป็นเรื่องอย่าง wildlife trafficking การฆ่าสัตว์ป่าเนาะซึ่งว่าตัวนี้แล้วก็ยังมีเรื่องการต้านการ corruption แล้วก็มีถือว่าสำคัญเนาะไอ้เนาะการสกัดกั้นยาเสพติด แล้วก็ยาเสพติดตัวนี้แม่นถือว่าเป็นเนาะอยู่บ้านเฮามีหลายตัวนี้It's very interesting and good pressure today. We have our friend to say hi to us from Korea, from South Korea. Hey! South Korea. Yeah. Well, we would like to ask more, about Laos specifically. Sure. What are the biggest priorities here in the country? So in Laos, this is a country that has been a long-standing partner of the United States. INL has been working in Laos for 30 years. Oh. 30 years. It's a long time. It means that we have a lot of trust and confidence in each other, and we're able to work together on critical issues. So in this part of the world, a country like Laos faces the threat of transnational crime. There's a lot of drugs and other illicit goods being smuggled through the country, which has an impact, right? If you're a criminal and you're trying to move things through a country, you're trying to make people work with you, and you're trying to corrupt institutions, and you're really and you're also delivering really harmful things to the citizens, right? So drug addiction is a huge issue. The crime associated with drugs. So we work not just with the Border Patrol and the Customs, but we also work to try and reduce demand for drugs and to help treatment and prevention programs. So we're really working in all of the pieces of the puzzle to try and help. Wow. That's a lot of work, but like broad and very interesting and very helpful for our country, no? แม่นซึ่งว่าที่สำคัญเนาะก็เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกร่วมกับแผนกคัสตอมเนาะคือบรรดาตำรวจ30 years แล้วก็เฮ็ดอยู่นี่30 ปีถือว่าเป็นเวลาที่แบบโดนเนาะโดนก็ข้าพเจ้าอีกเนาะอย่าลืมส่งคำถามมากันแล้วกันเนาะเจ้ามีคำถามอย่างถามมาพวกเราเลยเนาะ If you got any comments or questions put in the comment box we're gonna answer you right now this is your chance now เนาะโดยที่ว่าเพิ่นเว้าเมื่อกี้เนาะนอกจากภาษีเนาะอะไรเนาะลองถามเพิ่นอีกเบิ่งดูว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกร่วมกับแผนกใดตื่มอีกบ่เรื่องตัวนี้แบบว่าการช่วยเหลือคือได้ยินเนาะมีเรื่องช่วยเหลือเรื่องกันแต่อยากรู้เรื่องเทคนิคอลอย่างดีแบบเพิ่นได้รับการเทรนอีหยังบ่สิ Yeah, can you tell us more about the cooperation with the Lao counterpart here? Sure. So there's a lot of pieces to the puzzle. We are working with the customs agency here with the idea of helping them improve their law enforcement capabilities. But it's also true that we're working with health practitioners, to build their skills in prevention and treatment of narcotics addiction.
We are also working with farmers who might once have been farmers of poppy, opium poppy, and as they transition out, we're helping them do things like become growers of coffee, which, by the way, is amazing here and is a wonderful export. The coffee is really good, everyone. And you know, we're just doing a variety of things. We also worked with the judicial system to improve, you know, prosecutorial capacity. So really, any piece of that law enforcement world and justice world we're working in. And then there's the human side, which is prevention and treatment. And we understand that if a farmer loses their revenue from opium poppy, that it's important to work with them and give them a new way to take care of their families. So we do that as well. Well, I just thought like only working with the government, but also working with the farmer too. แม่นซึ่งว่าเนาะถึงว่าเป็นเวียกงานที่แบบว่าว้าวแบบนอกจากว่าช่วยเหลือทางแบบรัฐบาลเฮาแล้วยังแบบช่วยเหลือคนแบบโลคอลคือเฮาเนาะที่ว่าบ่ได้มีโรหรือว่ามีบทบาทอยู่ในแบบภาคส่วนรัฐบาลซึ่งว่าตัวนี้โดยเฉพาะเนาะที่ว่าเพิ่นเว้ามาเฮ็ดเวียกกับฟาร์มเมอร์นี่เป็น alternative ที่ว่า best choice เนาะที่ว่าเว้าเรื่องการปลูก coffee แทนเพราะว่าบ้านเฮาเว้าเรื่องการปลูกฟินเนาะไอ้แหละเนาะก็จะมีหลายโครงเขตที่ว่าเพิ่นปลูกฟินแล้วบัดนี้เพิ่นให้ทางเลือกก็คือไปหันไปปลูกกาแฟน้อยแหละเนาะซึ่งว่ากาแฟบ้านเฮาเพิ่นบอกว่าแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายแม่นแล้วเนาะแซ่บหลายแม่นเพิ่นยังเฮ็ดเนาะเวียกที่ยกตัวอย่างว่าเพิ่นได้เว้าเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับว่ายกตัวอย่างว่าพวก custom officer บ่เกี่ยวกับศาลบ่เนาะยุติธรรมต่างๆเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับคะแนนการแล้วว่าเรื่องยาเสพติดเนาะไอ้แหละเนาะบ้านเฮาก็คือว่ามีหลายๆคนบ้านเฮาโดยเฉพาะวัยหนุ่มเนาะหรือว่าคนที่ข้าพเจ้าฮู้จักเองเนาะหลายคนที่แบบว่าเรื่องยาเสพติดหรือว่ายาบ้าเนาะว่ายังไงถือว่าหลายอีหลีแล้วแบบว่ามีหลายแล้วบัดนี้อยากฮู้ว่ามันมาจากไสบรรดายาเสพติดพวกนี้ไอ้แหละลองถามเพิ่นดู Yeah, we talk a bit about, you know, counter narcotics. And you know, it's affect us personally, like irrelevant, right? Irrelevant to all of us. So, how bad is the situation here in our country, and how can we stop the flow of the drugs to our country? So the situation in Laos is really challenging. This country is being confronted with a flow of particularly synthetic drugs like methamphetamines, which are very potent, and they move through the region. It's not just Laos; it's a regional challenge. It's significant, and again, it starts. There's the prevention piece of it, which is you want to prevent people from ever becoming addicted, but the customs work and the work of law enforcement, who are our partners, is absolutely critical because they need to be able to detect this stuff entering. They need to be able to take it on. We also work in areas like anti-money laundering. So if you're a criminal, your goal is money. You don't care what you do to people. You don't care about anything else. You care about money. And so if we can work with governments like the government here on identifying the illicit proceeds, like the money that the criminals are making, that's another piece of the puzzle. So you got to go after the money, you have to do interdiction, but you also have to work that treatment and prevention part because you want you want people never to want to use it. But I will say it's a great challenge. So the other thing I would say is, you know, the United States is in the same position. Right now, we have a very profound challenge because we have synthetic opioids, which are things like fentanyl, entering our country, and tens of thousands of people are dying of overdoses every year. So we know what this is like, and we know how important it is to take it on. We've learned a lot, but we also learn a lot when we work with other governments, and we're just very thankful to have a partnership here in Laos to work on these issues. It's really important. I do agree. You know, they don't care about like people; they just care for money and no moral responsibility whatsoever. No, and that's true as well. If you're trafficking in wildlife, you don't. All you care about is money, right? And so you'll do anything for that. จะอธิบายนิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเรื่องปัญหายาเสพติดนะหรือว่าเอิ้นกันว่ายาบ้าเนาะเป็นปัญหาเนาะในสังคมของพวกเฮาคือกันเป็นระดับแบบภาคพื้นเลยเนาะบ่แม่นแต่ว่าลาวก็คือว่าบ่แม่นแต่ลาวเนาะประเทศใกล้เคียงนี่ก็ถือว่าเจอปัญหาเดียวกันและที่สำคัญเนาะแม้แต่อเมริกาเองเนาะซึ่งว่าเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะแต่ว่าก็ยังเจอกับปัญหายาเสพติดคือกันกับเฮาโดยเฉพาะเมนฟินเนาะหรือว่าโอเปียมตัวนี้เนาะแม่นถือว่าและอันตัวนี้เนาะก็ถือว่าเป็นปัญหาทั่วโลกคันสิว่าเนาะแม่จะซึ่งเพิ่นจะได้มีการฝึกอบรมเนาะสร้างบุคลากรเพื่อสกัดกั้นและต้านยาเสพติดเนาะเข้ามาในประเทศของพวกเฮาSo we have questions from our fan Miss Celine สบายดีเนาะ Miss Celine เนาะ Technology that is used to deal with drug issues are they from the US or others? Technology? Yeah, it can be, for example, you know, like we've been provided
will be provided equipment or whatever to custom officer, for example, in order to detect. Interesting. We are working with the customs agency, of course, and we do have some technology that helps with detection. Actually, one of the best detection technologies is a dog. So it truly, canines are actually one of the most effective ways to detect drugs. But there are technologies. It depends on where you're trying to detect them. Right? Some of it is about information and law enforcement working together to gather information so they can target, so they know that someone's moving drugs. Some of it is about technology at the borders, like if you have ports of entry, but then other things are kind of low tech, which are dogs. And you know, I think when we work in a country and we work on these issues, we're looking at what the most effective approaches are, and so we'll look to figure out what that is and what the government of Laos is interested in working with us on, and that's what we'll be doing. No ก็ได้ยินเนาะ แม่นคือว่าตอบคำตอบมิสลินเนาะก็คือว่าเพิ่นว่าเนาะเทคโนโลยีที่นำเข้ามาเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นว่าตัวที่ว่ามีประสิทธิภาพที่สุดก็คือหมานั่นเองเนาะหมาที่เขาเลี้ยงโอ้ low tech แม่ แต่ว่า high technology แม่นแต่ก็ยังมีบรรดาพวกเทคโนโลยีต่างๆเนาะที่เพิ่นนำเข้ามาก็ยังงั้นสามารถเทคได้เจ้าอย่าลืมกันแล้วกันเนาะส่งคำถามมาพวกเราเนาะเราอยู่กับแขกพิเศษเลยเนาะจาก INL Assistant Secretary Custom Medicine กับพวกเราพิเศษอะไรเนาะเจ้ามีคน say hi to เจ้าจากแคนาดามัน say hi มาเนาะจากแคนาดา from Canada they say hi to us วันนี้ Canada. Yeah. Well, so next question, Miss Lynn again, because she just follow up the questions. How does the U.S. work with neighboring countries on drug issue? So we work actually very closely with both Canada and Mexico, which are our closest neighbors. If that's the question, we work very closely with them. We share information. Our law enforcement coordinates. In the case of Mexico, Canada and the United States work together to build a canine, a dog program on the Mexican border, which is really important for detecting fentanyl in particular. With Mexico, we work again. Our law enforcement coordinates with them. It's a very cooperative thing. We share a lot of information. We coordinate operations, and this is actually an important point, right? Which is that as Laos works to deal with this issue, it's also important for Laos to be working with its neighbors because this is the key. What you're dealing with is crime that crosses borders, right? Criminals don't respect borders, and so if governments have to be able to work with their neighbors to work on the law enforcement, to investigate corruption, because most corruption and money laundering issues they cross borders. So this sort of idea of regional cooperation is important. So we work very closely with Mexico and Canada as our neighbors. And in the same way that we do that in our neck of the woods, it's important that it happen here. ต้องได้ร่วมกัน working together แม่นแล้วคันสิเว้าเนาะเพิ่นก็ร่วมมือกับประเทศใกล้เคียงประเทศเพื่อนบ้านเองเนาะโดยเฉพาะเพิ่นเว้าเรื่องก็คือใช้ตัวที่ว่า effective tools เนาะก็คือใช้หมาตัวนี้เพิ่นก็ร่วมกันกับประเทศใกล้เคียงและเพิ่นก็ยังย้ำอีกว่าเนาะการที่ว่าเฮาจะรับมือกับบรรดาพวกอาชญากรรมข้ามชาตินี่ก็จะแม่นจะเป็นอย่างการที่ว่าเฮ็ดเวียกร่วมมือกับประเทศใกล้เคียงของเฮาคือกับส่วนของเราของเขาให้เวียกร่วมกันกับเพื่อนบ้านเพื่อเขาเราว่ากิน law enforcement ด้วยกันบังคับใช้กฎหมายต่างๆเพื่อสกัดกั้นกับต้านปัญหาต่างๆโดยเฉพาะแม่ transnational crime so we like to hear more we just talk about transnational crime มันเป็นอย่างเนาะ Can you please explain what is transnational crime what are you seeing here in Laos So transnational crime is an acknowledgement of the fact that most criminal activity that is moving drugs or it's moving illicit goods of any kind crosses borders. And what it really means is that there are criminal entities that work across borders and in all ways, right? They move money. Like if you were to go into Latin America and the Western Hemisphere, you would see money, weapons, people, everything being trafficked in one place. That's very common. So in a place like Laos, the challenge is humans being smuggled, wildlife being smuggled, and drugs, particularly drugs. That's probably the biggest piece of it. And what we mean by transnational is we mean it probably originates somewhere else, and it's probably going somewhere else, and there are connections. You know, you can think about criminal organizations as these really
big transnational businesses, only they're criminal run. So they have logistics chains, they're moving product, they're working across borders. That's what it means. Transnational really means that it doesn't live within borders. And the implication of that is that you have to have partnerships, and you have to work with your neighbors, and you have to work with others, even outside of the region, because a lot of times criminal activity is connected far beyond. There's criminal activity in Africa that is actually headed to Asia, right? There are things moving from Africa to Asia. So the connections in transnational crime can be well beyond even the immediate area. It's a challenge. It's a challenge. Yes, it's a challenge indeed. It's clear, right? That's a clear explanation and very simple too. แม่นแล้วถือว่าชัดเจนเนาะเอาง่ายๆก็คือว่าเว้าเรื่อง transnational crimes เนาะก็คือว่ามันเป็นการอาชญากรรมที่ว่าข้ามชาติแหละเนาะไม่ได้กับจำกัดแต่ว่าประเทศเดียวแสดงว่าเกิดขึ้นอยู่หลายประเทศและที่สำคัญเนาะจะต้องมีคู่ร่วมก็คือ partners เนาะแสดงว่ามีอยู่สมมุติว่ามีอยู่ลาวแน่ก็ต้องมีอยู่ประเทศใกล้เคียงเมียนมาไทยสิเนาะก็คือว่าตัวนี้เป็น transnational crimes แล้วบัดนี้เว้าเรื่องอาชญากรรมเนาะไอ้แด่อยากรู้ว่าอาชญากรรมนี้แม่นก็คือเพิ่นเว้าเรื่อง wildlife trafficking แน่เนาะเว้าเรื่องmoney laundering และตัวนี้เนาะแม่น criminality คืออาชญากรนี่แม่นกลุ่มคนเดียวกันบ่หรือว่าเขาเจ้าแยกกันอันนี้เฮ็ดเวียกแม่นกลุ่มคนเดียวกันบ่ที่เฮ็ดเวียกกัน That's very interesting. So let's ขอบใจเนาะสำหรับคำถามมีคำถามส่งมาหาพวกเราได้กำลังจะสัมภาษณ์พิเศษสัมภาษณ์ exclusive interview กับ Assistant Secretary Custom Medicine from INL กำลังม่วนกันพอดีกำลังได้ข้อมูลความรู้เนาะทั้งตินคำ thanks for the US for supporting Laos. So from ตินคำ say hi again. And from Bao Pakistan, this is in Lao name, so unfortunately we cannot translate. It's kind of a young man ask the questions. Do you have any suggestion for us to deal with drugs? And Lao has a lot of drug users and sellers. That's a question from Bao Pakistan. So I think it's the things that we've talked about. I mean, there's the prevention and treatment part of this, where treatment is for people who've already begun to take drugs and who are already addicted. There's a prevention piece, which is about public messages. It's about having a conversation inside of Laos about the harm that drugs can do. It's about public knowledge. Of course, taking it on as a law enforcement matter, and there's a whole, like we've talked about, but this piece where, as a society, the people of this country have a conversation and are very frank and open about the drug problem and about prevention, I think is very useful. We found in the United States that the prevention piece is really important. We prefer that to treatment. Like, we'd rather have people not get addicted. Okay, yeah, prevention. So the law enforcement is really critical, but so is this other piece. And I think that there is an effort here in Laos to highlight the potential damage. And that's the human damage. I think there's also, the other thing that happens when you have drug trafficking through your country is that it's very harmful to the institutions. Because criminals want corrupt people to work with them, and they're always working to try and find a way to get someone in a port or someone in in law enforcement to work with them. And so that's the other piece that's really damaging that people forget about, but it's really important. And we are very happy and proud of our partnership with the government of Laos, because we're able to work in all of these areas to try and take this on. Wow, that's a great answer, talk about public education. And let me think of the word, like prevention is better than cure. Prevention is much better than แม่นแรกที่ว่าเพิ่นเว้าไปเนาะก็คือการป้องกันนั่นเองเนาะก็คือเขาจะป้องกันแนวใดบัดนี้ในฐานะวัยหนุ่มหรือว่าพวกเฮาคนในสังคมเฮาอยู่นำหมู่เฮาก็เว้าเนาะล้มกันเฮ็ดคือแบบเป็นเรื่องธรรมดาล้มกันว่าถ้าเฮาติดยาเสพติดมีผลให้ของมันจะเป็นแนวใดให้เว้าตรงๆมันบอกให้เว้าตรงๆให้ล้มกันคือคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเฮาสามารถล้มนำได้เนาะล้มนำหมู่ว่าสิซะเป็นแบบเพราะว่าเขาจะได้ฮู้ได้มันก็เป็นการแบบว่าให้ความฮู้ในทางอ้อมเนาะทางกงแล้วก็ทางอ้อมบัดนี้ถ้าได้ยินคำว่าผลท้ายของยาเสพติดไผก็บ่อยากเข้าไปเนาะมันก็เป็นการ prevention ตัวนึงตัวนี้ที่ว่าเพิ่นว่าสำคัญเลยแหละปัญหาตัวนี้มันอาจจะกระทบถึงระดับสูงในประเทศชาติของเฮาซึ่งว่าเป็น
best answer เนาะก็คือทุกคนสามารถเฮ็ดได้คือ anyone can do แม่นทุกคนเนาะสามารถช่วยป้องกันยาเสพติดนี้ได้แม่นสามารถ contribute so ขอบใจเนาะคำถาม we have another questions from Edna Sak เนาะคันหาเอิ้นชื่อผิดก็ขอโทษ Edna Sak เนาะเพิ่น say hi Edna Sak ขอบใจสำหรับคำถามเนาะ how can general people contribute to the Lao government to combat drug problem? So again, it's kind of a similar to the last question, right? Similar. So I think that first of all, it's important for the government of Laos to understand from its citizens what they think the challenges are. Right? So that's civil society plays an important role in shaping the priorities of a country. I think the role that families and communities play in prevention, in the message that the drug addiction is so damaging is really critical. And I think at a human level, that's the thing that will make the difference if you're talking about what individuals do. And then I think the other piece of it is the sort of piece of government, which is law enforcement and other things. But I think that the role that the communities play and families play in the prevention piece is what ordinary citizens can do to build a better future for this country. The community is so important. แม่นแล้วเนาะแม่นแล้วก็คือคำถามก็คือคันสิเว้าเนาะก็คล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้นี้ที่ว่าเฮาคนทั่วไปบุคคลทั่วไปจะมีส่วนร่วมแนวใดในการป้องกันปัญหาเรื่องยาเสพติดตัวนี้เนาะหรือว่ายาบ้าตัวนี้ซึ่งว่าตัวนี้คำตอบตัวนี้เพิ่นก็เพิ่มระดับขึ้นมาอีกเนาะ community เว้าถึงระดับขึ้นมาก็คือเป็นระดับองค์กรเนาะตัวนี้เนาะเฮาก็สามารถมีส่วนร่วมตัวนี้ได้เพิ่มขึ้น ครอบครัวพร้อมเนาะ แม่นครอบครัวสำคัญเนาะหัวหน่วยครอบครัว Well, yeah, you know, like it's been very useful and very informative so far. No, educating myself, I've never heard something like this before. Talks about communities and cooperations is so interesting. So we have a next question. So how does lots of questions? It's always sometimes it's like it's big one today. Luckily we get a little bit of big like questions today. How does INL work to fit in U.S. Indo-Pacific strategy? Well, that's a big one, right? That's a big one. That's a big one. Let me think. So INL is working on governance. We're working on helping countries be resilient against criminal activity. So I think we fit perfectly into the Indo-Pacific strategy because what the U.S. is trying to do is help governments strengthen their ability to build the rule of law and defend the rule of law against criminals and other things. And that's the kind of strength that allows countries also to defend their sovereignty. I mean, it's about the sort of governance and the rule of law, and that's our part of the building block. There are other pieces to this puzzle, but that's what we work on. Wow. โดยคันสิว่าเนาะก็คือว่าเป็นการเฮ็ดเวียกร่วมมือกันตัวนี้แมนซึ่งว่าเป็นกะคันสิว่าแล้วก็พอถึงการสร้างสายสัมพันธ์มิตรไมตรีเนาะกับบรรดาประเทศอยู่ในโลกนี่แหละเนาะคันสิว่าเนาะโดยเฉพาะแมนยูบ้านเฮาแน่เพิ่นก็เฮ็ดร่วมให้การร่วมมือบ้านเฮานำเจ้าก็คือมา rule of law and law enforcement เป็นปัจจัยสำคัญก็คือแม่นละเพิ่นว่าตัวนี้ก็เป็นน้ำหัวใจเลยเนาะมีทั้งบุคลากรมีทั้งเกินว่า rule of law รัฐแห่งกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายต้องร่วมกับก็คือการเฮ็ดเนาะอยู่คือภายใต้กฎหมายว่าสิซะโดยเพื่อให้เป็นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้ามีคำถามมาอีกบ่มีคำถามจากกิ่งทอง In your opinion what do you think the challenges in Laos is facing and how the US is planning to support or work with Lao counterpart So I think we've kind of talked about this a bit. We talked about it. But so again, the U.S. has a bigger relationship with Laos than just INL. So we have USAID is working here and other parts of the U.S. government. So look, we have a bigger partnership with the government of Laos, and the INL piece of it, which is what I've been talking about, is really about the rule of law and customs and the borders and helping, with prosecutions and taking on drugs and taking on human smuggling and wildlife trafficking, which is an important issue.
That's our piece of it, but bigger than that, the U.S. has a long-standing and constructive partnership with this government. It's got a lot of pieces. I know there's been a strategic dialogue between our two countries very recently, and so I there's a much bigger relationship. But I'm just the INL person. คันสิว้าวเนาะไอ้แหละเนาะถือว่าการเฮ็ดเวียกร่วมกับลาวเนาะก็บ่ได้แม่นมีแต่ INL เนาะบ่แม่นเวียกงาน INL อย่างเดียวระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลแม่ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลแต่ก็เฮาก็ยังมีองค์กรอื่นเนาะที่ว่ามาจากที่ว่าให้การช่วยเหลือจากอเมริกาบ่ว่าจะเป็น USAID เนาะตัวนี้เนาะแล้วก็มีหลายๆองค์กรที่ว่าเฮ็ดเวียกตัวนี้ซึ่งว่า INL เพิ่นก็เฮ็ดในหลายๆของเขตที่ว่าเว้าไปเนาะเฮามีคำNo, I mean like people say hi to us from Thailand, our neighbor. Hello Thailand. You see, even from Canada and South Korea, all over the world. So no, today, so a lot of people are watching us right now and send us some questions too. Yeah, it been so interesting, like discussion with Assistant Secretary of Medicine, you know. But unfortunately, time is limited, you know. But thanks for being here in our country, you know, and this is very important and very meaningful visit to our country. And we look forward for further cooperation and support from INL. Right. So before we end the show เนาะพวกเรามีคำศัพท์ประจำวันนอกก็คือ law enforcement เนาะศัพท์ให้กฎหมาย เจ้าเข้าใจแขกเนาะเข้าใจท่าน Kristen Medicine for being here today and thanks for the friend like being so kind to us and send us a question มื้อนี้แบบ lots of questions เจ้าเข้าใจหลายเนาะอย่าลืมติดตามกับพวกเรานะมื้อนี้เป็นการสัมภาษณ์พิเศษกับคนพิเศษเนาะกับแขกของพวกเราอย่าลืมติดตามพวกเรากันแล้วกันทางเฟซสถานทูตของพวกเรานี่แหละพวกเราจะสัมภาษณ์แขกพิเศษตลอดเนาะท่านมีความสนใจหรือมีความเห็นใดๆมีคำถามใดๆส่งมาพวกเราได้พวกเราจะตอบและมื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษสำหรับข้าพเจ้าเองพรสวรรค์แสงสมบูรณ์แล้วกับพร้อมด้วยข้าพเจ้าในวันนี้พงไพวันเนาะมื้อนี้รู้สึกเป็นเกียรติเนาะที่มาได้สัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอันมื้อนี้โดยเฉพาะเรื่องปัญหายาเสพติดที่เรากำลังเจออยู่บ้านเฮาเนาะแล้วเฮาสิรับมือจังได๋ในฐานะเป็นบุคคลคนหนึ่งเนาะอยู่ในสังคมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ว่าได้เรียนรู้อีกหลายแม่นอลีข้าพเจ้าก็เลยแบบตากว้างขึ้นแล้วได้ความรู้หลายๆเนาะขอบใจเนาะติดตามพวกเราเนาะอย่าลืมติดตามพวกเราเด้อทาง Facebook Live ครับมื้อนี้ขอคำว่าลาก่อนเป็นเศรษฐีกับพ่อเงินตกเป็นขอทานกับพ่อเงินสบายดีSay hi to the camera มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ศูนย์อเมริกาท่าดำเนาะกับข้าพเจ้าเกษสดาและข้าพเจ้านกมณีเนาะมื้อนี้พวกเฮามีแขกคนพิเศษก็คือ Sharon Rowan สบายดีเนาะนกอธิบายหน่อยนึงได้บ่นกซึ่งว่าSharon เนาะเพิ่นเป็นผู้สร้างหนังผู้สร้างฮุบเงานั่นเองเนาะซึ่งว่าฮุบเงาของเพิ่นแม่นได้รับรางวัลดีเด่นของอเมริกาเนาะและนอกจากนี้เพิ่นก็ยังเป็นทนายความแคดดี้หมายความว่าเป็นฟิล์มเมเกอร์แล้วเป็นทนายความได้อีกว่ะแม่นแล้วเนาะอันนี้เขาต้องถามเพิ่นเนาะซึ่งว่าตามเคยเนาะมื้อนี้เฮามี words of the day ก็คือคำว่า balance เนาะ balance มื้อนี้เป็น words of the day ของเฮาไอ้แคดดี้ balance เป็นหยังตามความเข้าใจ balance เนาะ word of the day ของพวกเฮามื้อนี้ balance ก็หมายความว่าการเฮ็ดให้ดุลเดียงหรือว่าการเฮ็ดให้เสมอภาพกันเนาะถ้าว่าเฮาไปเทียบใส่หัวข้อในมื้อนี้ที่เฮาจะมาล้มกันเนาะซันบาลานซ์สิเป็นอันนี้แต่จังได๋ก็อย่าเนาะเฮาก็สิให้
เพิ่นเนาะผู้เป็นฟิล์มเมเกอร์เนาะ และมือ เป็นผู้อธิบายเนาะนกเนาะ แม่นดาข้าพเจ้าก็สิเว้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะถามเพิ่นเดี๋ยวสั้น let's talk Sharon about balance so what do you mean by balance in the movie balancing the scales Well, there's a couple of things that I mean. First is that women have to balance so many different things in their life in order to have a career and a family life, taking care of their parents. All of those things have to be balanced for them to be able to go further in their career. ได้ยินบอกไอ้แคดดี้ที่ว่าเพิ่นเว้าไปเมื่อกี้นี่เป็นจังได๋คือกันกับที่ว่าไอ้แคดดี้เว้าข้างต้นบ่ว่าคือว่าคล้ายๆว่าให้ผู้หญิงนี่มีความบาลานซ์เนาะหรือว่าให้มีความดุลเทียงแล้วก็มีความเสมอภาคกันเนาะบ่แม่นว่าแต่อยู่ในเวียกงานเนาะอาจจะเป็นเรื่องของ family เรื่องของครอบครัวอย่างต่างๆในขอบเขตการเรียนหนังสือบ่ทุกๆขอบเขตเนาะถ้าผู้หญิงมีความบาลานซ์ผู้หญิงก็จะก้าวไปได้ไวเช่นเดียวกันบ่แม่นว่าโอ้อันใดก็เลือกผู้ชายแต่บางทีเขาก็ต้องได้คอนซิเดอร์เนาะให้มันเท่าเทียมกันอย่าง แม่นละเนาะ work life balance ทุกอย่างเนาะหรือว่าจะเป็นการเฮ็ดเวียกโอเคบัดนี้เฮาจะมาเบิ่ง Taylor เนาะเป็นมีใส่ฮู้เงาอีกว่ะแม่นเฮาจะมีให้เบิ่งเนาะเป็น Taylor ของเพิ่นเนาะเฮาจะมาเบิ่งว่าฮู้เงาเป็นแนวใด so we're gonna show the themes like the Taylor of your themes เย้ไปเบิ่งนำกัน Are you part of the entertainment world in any way? No. 3 down, 7 to go, Mr. Sir. You girls demonstrate something. Demonstrate something. Isn't that a wonderful question? Unhappily, our time is up. Ruth and Ruby Crawford, lawyers. Lawyers? Lawyers. I have witnessed real change over the course of my career. But gender equality is still a work in progress. When I graduated from law school, the U.S. Attorney's Office simply did not hire women in the criminal division. 15 years ago, I wouldn't ever have thought that I could make Chief Justice. When I passed the bar in 76, I couldn't get a job searching a title. And I was actually once told by one of my partners, he thought I was better off for being a lesbian because I was viewed more like one of the guys. But lawyers can work to change the law. So why has the journey of women lawyers toward equality in the profession been 2 steps forward and 1 step back? We represent many women lawyers, some of whom have been denied partnerships in their law firms because of their race and/or gender. When you know you've been discriminated against, that part may be clear to you, but you can't really tell why. That I was really too timid and I needed to be more forceful in my presentation. The very next week, similar topic, and I was very definitive about what I needed. Well, after that meeting, I was told I was too pushy. And I thought, I can't win here. I can't win. เป็นจังได๋จบไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่เนาะแล้ววันนี้ Taylor เป็นจังได๋รู้สึกจังได๋โอ้ยข้าพเจ้าเบิ่งก็ตื่นเต้นเนาะแล้วถ้าผู้ใดเนาะอยากเบิ่งรูปเงาเต็มๆเข้ามาที่ธาตุดำของพวกเฮาเนาะศูนย์ธาตุดำ American Center ธาตุดำเขาจะมีสายรูปเงา 5:30 น. 6:30 น. มื้อนี้เนาะเข้ามาเบิ่งยังมีมื้ออื่นอีกได้นกยังมีมื้ออื่นอีกได้นอกจากมื้อนี้ที่มีสาย screening film ในมื้อนี้แล้วยังมีงานในมื้ออื่นอีกซึ่งมื้ออื่นนี้จะเป็นเรื่องของเวิร์คช็อปเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องของ Q&A เนาะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนกจักโมงมื้ออื่น9 โมงค่ะ 10 โมงเนาะเจ้าเนาะสามารถเข้ามาได้แล้วก็เฮาก็จะได้ลมกับแขกสุดพิเศษของเฮาเนาะได้เจอเพิ่นใกล้ชิดเลยแล้วก็ถามเกี่ยวกับคำถามที่พวกท่านอยากรู้ว่าจะเป็นในของเขตของกฎหมายหรือว่าการเฮ็ดหนังเฮ็ดฟิล์มเนาะ so let's get back to our guest okay yeah so like you're a lawyer by profession so what made you want to make a movie or a film Well, after 40 years of a lawyer in Nyack, I felt that it was time to stop talking to people's heads and start talking to people's hearts. And film is a great bridge to making people feel something. And I thought that that was a perfect way to tell people what I was doing in terms of gender equality. ไม่แค่ดีเป็นจังได๋บัดนี้เพราะว่าแบบเขาเป็นทั้ง lawyer ค่ะแม่นเฮาสิเฮ็ดได้เนาะ you did a really great like you're being a lawyer and a filmmaker that's very something แต่ว่าคือเพิ่นเว้าเนาะก่อนที่เพิ่นตัดสินใจมาเห็นเรื่องของการเป็นนักสร้างรูปเงานี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากระบายความรู้สึกหรือว่าเพิ่นอยากเอาความรู้สึกนี้มาเผยแพร่ซึ่งความรู้สึกดังกล่าวนี่มันเพิ่นบอกว่า
ผยแพร่ทางรูปเงานี่มันดีที่สุดเนาะแม่นสิให้คนรู้สึกนำได้ประมาณนี้เนาะโดยเฉพาะแม่นตัวนี้เนาะรูปเงาตัวนี้แม่นเพิ่นอยากเน้นผ่านประสบการณ์ของเพิ่นเนาะ40 ปีที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่อันนี้แม่นใช้ประสบการณ์ตัวจริงเนาะในการสร้างรูปเงาเจ้าซึ่งในรูปเงาตัวนี้เนาะแม่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสารคดีเนาะเราเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะในคงเขตเวียกงานของกฎหมายนี่แหละว่ามันมีความข้อยุ่งยากไหนเวลาเฮ็ดเวียกอย่างจังซี่เนาะมีความกดดันจังใดบ่หรือว่าในครอบครัวเป็นจังใดบ่อย่างซี่ก็จะเห็นหลายแง่หลายมุมเนาะซึ่งตัวนี้ก็สิได้เห็นอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนาะก็สิเห็นเรื่องว่าผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายจังใดอยู่ในเวียกนี่มันถูกจ้างแพงจ้างถูกจังใดเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวตื่นเต้นเนาะได้มาเบิ่งกันแล้ววันนี้ผู้ใดเนาะท่านผู้ชมผู้ใดมีอยากส่งคำถามอย่าลืมเนาะส่งคำถามมาให้พวกเรามีแขกสุดพิเศษเพิ่นนั่งเพิ่นจะถามตอบคำถามให้พวกทานและส่งเข้ามาเนาะส่งกันเข้ามาคำถาม Okay, so we heard you talk about gender equalities. So can you tell us what does gender equality means to you? Yes. Gender equality means to me that women should have the same opportunity as men to be promoted to leadership positions in their career, and also that men should have the opportunity to be with their family and nurture their children as much as women normally do. นกเป็นจังไหนได้ยินบ่เป็นบ่ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ต้องได้เท่าเทียมกันเนาะก็หมายก็คือเพิ่นว่าเรื่องของ gender equality เนาะหรือว่าความเท่าเทียมทางด้านเพศนี่มันมีความสำคัญหลายเนาะเพราะว่าอยากให้เรื่องของเพศนี่มีความเท่าเทียมกันเนาะคือที่เว้ามาก็จะเว้าเรื่องของว่าโอเคในหน้าที่เวียกงานในการถูกโปรโมทหรือว่าในการเลื่อนตำแหน่งจังซี่บ่แม่นว่าสิมีแต่ผู้ชายอย่างเดียวก็คือมีความเท่าเทียมเนาะและโดยเฉพาะว่าคือการเลี้ยงลูกคือกันบ่แม่นยามใดก็สิเป็นแม่หญิงตลอดเป็นคนเลี้ยงลูกผู้ชายก็สามารถเลี้ยงลูกได้เท่าเทียมเนาะอันนี้ความหมายคือของ gender equality แม่นสำหรับเพิ่นเนาะso now you're here in Laos. Can you tell us what have you been doing here? Well, it's very exciting to be here. Such a beautiful country. And it's my first experience here. I wish I had more time. But I have been talking to many organizations, schools, students, women's union, many organizations, because everyone here seems to be very interested in the subject of gender equality. เมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าก็ถามเพิ่นไปเนาะว่าเพิ่นมาอยู่ลาวนี่เพิ่นมาเฮ็ดหยังแน่แล้วก็เพิ่นก็เว้าไปแค่นี้ลองเว้าให้ท่านผู้ชมฟังโดยนั้นท่านชารอนเพิ่นก็ได้เว้าว่าโอ้ยประเทศลาวนี่งามหลายเนาะประเทศลาวนี่งามหลายค่อยหวังว่าเราสิมีเวลาหลายกว่าหั่นเนาะอยากมีเวลาหลายกว่านี้เพราะว่ามื้อนี้เราได้ไปทัวร์เนาะหรือว่าได้ไปสายรูปเงาในแต่ละสถานที่ในแต่ละสถาบันเนาะเป็นองค์กรแล้วก็เป็นโรงเรียนเนาะแล้วเรารู้สึกว่าแต่ละคนนี่สนใจในหัวข้อนี้หลายเนาะถือว่ามีความประทับใจเนาะหวังว่าจะมีเวลาหลายขึ้นแล้วก็กลับมาเที่ยวคืนอีกเนาะ So have you ever tried Lao food? Yes, last night. Already? Last night. Wow. How was it? Fantastic. Really? What did you have? Well, I had sticky rice. Oh, sticky rice. And fish and some other things that were so good. It should be lab something, yeah? Lab, exactly. Lab, right? Yes, that was exactly it. A little spicy. I told them up front though, not too much spice. เมื่อคืนนี้เพิ่นมาเพิ่นก็ได้กินอาหารลาวได้เนาะข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวจำลาบบักแซ่บๆเพิ่นว่าเนาะก็ดีใจเนาะเวลาต่างประเทศมาแล้วเพิ่นก็ได้บอกว่าโอ้ประเทศลาวงามแล้วก็ยังมักอาหารลาวนำอีกด้วยเนาะนกยังเข้าไปหัวข้อคืนมึงเนาะบัดนี้เฮามาเว้าเนาะ so you've been talking that you visited many places and your themes is about American women so do you think this issue of gender equality is a common issue that women around the world face? Oh, yes, absolutely. So I know from all the research and statistics that I've done that this problem exists in every single country in the world. And so my talks around the world are to make sure that everyone realizes that it's a common problem and we can all work together to solve it. ว้าวเนาะซึ่งเพิ่นนี่ก็ได้ไปในทั่วโลกเนาะแล้วซึ่งเพิ่นนี่ก็แม่นได้สายหนังเนาะแล้วก็เดินทางไปทั่วโลกนอกนั้นก็ยังได้เกี่ยวกับเรื่องของresearch เนาะหรือว่าการค้นคว้าอย่างต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของgender equality ซึ่งเพิ่นได้บอกว่าเนาะ
เรื่องปัญหาตัวนี้นะมันไม่ได้แม้แต่อยู่อเมริกาแล้วนะเนาะมันอยู่ในทั่วของเขตของโลกเขาเลยแต่ว่าปัญหานี้บ่เป็นอย่างเนาะเขาสามารถมาเฮ็ดเวียกร่วมกัน so we work together and then we can solve this problem ก็คือเขามาร่วมกันหรือว่าเขามาเฮ็ดเวียกนำกันเนาะเพื่อแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะเป็นบ่นกแม่yeah so เมื่อกี้นี่เว้าไปถามเพิ่นว่าอันเพิ่นเพราะว่าหนังของเพิ่นจะเว้าเกี่ยวกับ American Women เนาะผู้หญิงของคนอเมริกาแล้วนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าคิดว่าปัญหาหรือว่า issue ที่ว่าเกิดกับผู้หญิงอเมริกานี่มันเกิดกับเฮาบ่สินะกับคือคนลาวเขาเป็นอย่างเขาต้องแคร์นะซึ่งแบบว่าที่ว่าเพิ่นเว้าไปแค่ดีอธิบายไปเนาะว่าทุกคนก็เจอปัญหาเดียวกันและบัดนี้เดี๋ยวเขาจะมาถามเพิ่นบัดนี้ Can you give us some examples that the common barriers that women are facing women around the world are facing Yes it can be one of like the biggest issues like we can feel it so there are three biggest issues one is that people grow up in a culture from very young age to think that women are not leaders. That's the first thing. Second thing is women have 2 or 3 full-time jobs, so it's hard for them to get further in their career. And the third one is that every country around the world in every country around the world, people feel like women should not be paid the same as men. ซึ่งไอ้สีสรุปตัวหนึ่งกับตัว3ไอ้มักตัวนี้เนาะตัวที่1นี่ทั้งหมดแม้ว่าทั้ง3ข้อซึ่งตัวที่1นี่เพิ่นจะเว้าเรื่องว่าผู้หญิงเนาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องของ gender equality นี่มันเกิดขึ้นย้อนว่าเขาเกิดมาในครอบครัวที่มีความเชื่อว่าผู้หญิงนี่บ่สามารถเป็นผู้นำได้เนาะตัวนี้เป็นปัญหาที่1เนาะแล้วก็ปัญหาที่2นี่มันอย่างนกปัญหาที่2เป็นหยังเดี๋ยวอันตัวที่2เนาะเพิ่นจะเว้าว่าย้อนว่าผู้หญิงเว้าถึงเรื่องการจ้างงานเนาะตรงนี้เนาะแม่นเฮาอาจจะก็คือการจ่ายอาจจะบ่เท่าเทียมกันกับผู้ชาย so can you like repeat again like the second part of the second issues the second one is the one that most women around the world ask me about it's the most important to most young women because when they have children they're faced with a decision about who's going to take care of the children and usually it's the woman that has to take care of the children take care of her parents take care of the elderly and so they feel that they must step back from their career and therefore they don't stay on pace with the men who keep going and getting promotedซึ่งว่าตัวนี้เนาะตัวนี้เฮาก็แบบเดี๋ยวจะสรุปสั้นๆตอนนี้เฮาก็ได้คำถามจากทางบ้านแต่ว่าเฮาจะสรุปสั้นๆเนาะตัวที่2ก็คือว่าถึงตัวนี้เป็นปัญหาตัวนี้ actually is also happens a lot in Laos ที่ว่าความเชื่อเนาะที่แบบว่าผู้หญิงเวลามีลูกและมีหน้าที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะเลี้ยงลูกเฮ็ดเวียกเฮือนงานศาลตัวนี้เนาะก็คือว่าเป็นคล้ายๆเป็นความเชื่อ so this is one of the main issues here it's like I was told you know if you have children so your wife is going to be the one who taking care of so like it's big issues แม่นก็คือเนาะเฮ็ดทุกอย่างเจ้าบัดนี้เฮามาเบิ่งเนาะบัดนี้ we got questions from audience okay จากเดนา hi เดนาสวัสดีเดนาเนาะเจ้าก็คือคำถามจากเดนา after meeting with young Lao lawyer today what has impressed you the most ก็คือคำถามเพื่อนได้บอกว่าหลังจากที่ได้ไปออนทัวร์มื้อเช้านี้เราไปพบกับแต่ละคนอยู่นักศึกษาเนาะแมนยัง lawyer เนาะโดยเฉพาะเป็นโรงเรียนที่โดยคณะที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเป็นผู้ซึ่งนั่นใดเพิ่นฟังครับ I have been so impressed with the young people that I have met today. They were all so interested and asked the most intelligent questions about what they can do to make their life better, but not only their life better, their daughter's life better. I was so impressed. That was really great question. มื้อเช้านี้นกบ่ได้ไปน้ำเพิ่นบ่บ่ได้ไปไอ้ก็เสียดายอยู่เนาะไอ้ก็อยากไปทัวร์น้ำเพิ่นได้นะแต่ว่าเดี๋ยวสรุปเพิ่นเว้าเมื่อกี้แค่ดีเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกว่าประทับใจหลายเนาะที่ได้ไปเจอกับวัยรุ่นเนาะในของเขตที่เฮ็ดเวียกหรือว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเขตกฎหมายซึ่งพวกเขานี่ถือว่าได้ถามคำถามที่แบบว่าโอ้สุดยอดเนาะฉลาดแบบว่า intelligent questions เนาะเกี่ยวกับเรื่องว่าสิเฮ็ดจังได๋เนาะเฮาในฐานะเป็นผู้หญิงนี่นะเฮาสิมีความก้าวหน้าบ่แม่นแต่ว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้นเนาะในอนาคตที่ลูกสาวของเขาเจ้าเองเนี่ยสิมีความก้าวหน้าเฮาสิเฮ็ดจังได๋เฮาสิแก้ไขปัญหาจังได๋ในเรื่องของ gender equality นี่เนาะซึ่งก็เป็นปัญหาที่ถือว่า
เนาะทั่วโลก แม่น เนาะประเสริญอยู่ละ แม่น บ้านเฮาก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เนาะเฮาอาจจะเห็นใกล้ๆตัวอยู่บ้านเฮาสิอาจจะแม่นเป็นอย่างแม่เฮาคือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคนเดียวหรือว่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าคนเดียว Okay we're just gonna move on to the second questions สำหรับคำถามที่2เนาะจากก่อนเกตบอกขออภัยเนาะคันถามว่าอ่านออกเสียงบ่ถูกเนาะก่อนเกตเนาะก็คือ I want to see the movie ค่ะอยากเบิ่ง movie เนาะมาเลยเนาะอยู่ที่ศูนย์อเมริกันธาตุดำนี่เขาจะสายมาตอนนี้เลยเนาะธาตุดำเนาะ5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งเขาจะสายหนังเรื่องนี้ให้เต็มทุกคนจะได้ฮู้เลยว่าหนังนี้เป็นจังใดเจ้าหรือว่าถ้ามื้อนี้มาบ่ทันเนาะก็ยังสามารถมาอบรมเนาะกับนักสร้างรูปเงาทางฟิล์มเมกเกอร์ Sharon Rowan โดยกงได้เนาะมื้ออื่นก็สิมี discussion นำเพิ่นเนาะสามารถเข้ามานะอย่าลืมเนาะกิจกรรมดีๆอย่าลืมส่งคำถามเข้ามาหลายๆคือกันเด้อวันนี้เด้อส่งคำถามเข้ามามีคำถามมาจากวันเนาะท่านคิดว่าวัฒนธรรมจำกัดการพัฒนาแม่หญิงแนวใด So the question from once he asked like how do you think culture is a part of the kind of like the barriers that prevent women from being go forward and yes do you think it's part of the culture this issue Yes of course it's part of the culture and in order to when you are as grow up as a part of a culture and that culture tells all young people that women should step back and become mothers and quit their jobs then that's very very hard to overcome so everybody it may not be as easy to educate older generations but let's start with the little children and have them grow up thinking that both men and women should have an equal shot at both work and family ก็คือชีวิตเพิ่นคือข่อยบ่ได้ไปมาก่อนนี้เนาะเรื่องของวัฒนธรรมก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะคันสมมุติวัฒนธรรมเป็นตัวที่ฝึกสอนหรือว่าให้เราได้เห็นเกี่ยวกับว่าโอเคเนาะผู้หญิงนี่จะเป็นผู้ที่เบิ่งแยงลูกหรืออย่างจังซี่เนาะอันนี้ก็สิเป็น part of culture กันเป็น part เรื่องของวัฒนธรรมเนาะฉะนั้นตัวนี้แหละสิเป็นตัวที่เฮ็ดตัวที่จึ้งเนาะหรือว่าเป็นตัวที่เบรกเฮาในการพัฒนาเพราะว่าคือแต่ว่าผู้หญิงนี่ต้องไปเลี้ยงลูกฉะนั้นผู้หญิงไปเลี้ยงลูกแล้วเฮาก็บ่ได้เรียนหนังสือฉะนั้นบ่ได้เรียนหนังสือคือเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกหรือว่าบ่ได้อยู่ในโครงข่ายการพัฒนาที่ดีขึ้นคันสิเว้าเนาะ culture มันเป็นสิ่งที่แบบดึง whole woman back แล้วก็บัดนี้เดี๋ยวเฮาจะมาถามเพิ่นตัว so like based on your experiences has anything like significantly changed in the past 30 years you've been working on these issues a lot can you share with us Yeah, so much has improved in the United States and in many places around the world. For example, when I first started, I could not get a job as a lawyer because firms didn't even hire any women at all. So now things are much better, but the problem is getting women from young positions, entry-level positions, to leadership positions because all of the research shows that when there's more women and more diversity in leadership making decisions, firms and corporations are more profitable and societies are better off. ถือว่าเมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าได้ถามเพิ่นไปเนาะคือเพิ่นมีประสบการณ์ในหลายๆปี40 ปีเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดรีเสิร์ชเฮ็ดบทค้นคว้าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องดังกล่าวตัวนี้เนาะแล้วที่เมื่อกี้ข้าพเจ้าถามไปว่าเพิ่นได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบ่เปรียบเทียบจาก30 ปีก่อนกับปัจจุบันซึ่งว่าเพิ่นก็บอกได้เนาะว่าตอนที่เพิ่นเริ่มเวียกเนาะโดยการสมัครไปเป็นลอเยอร์เนาะเพิ่นนี่ถูกปฏิเสธย้อนว่าเพิ่นนี่เป็นผู้หญิงเนาะในสมัยนั้นถือว่าผู้หญิงในคงเขตเวียกงานล่อนี่สิถูกเบรกหน่อยนึงเนาะไปบ่เอาในสิประมาณนี้เนาะนี่ก็คือถือว่าเป็นการแบ่งแยกหน่อยนึงเกี่ยวกับเรื่องของเพศและปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงหลายขึ้นเนาะในองค์กรต่างๆก็ถือมีการจ้างงานผู้หญิงหลายขึ้นเนาะย้อนว่าผู้หญิงก็ถือว่ามีเป็นผู้นำเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็องค์กรใดเนาะมีสถิติออกมาอีกว่าองค์กรใดที่มีผู้หญิงเนาะในองค์กรนั้นเนาะถือว่ามี diversity ในองค์กรนั้นหลายขึ้นนี่ก็ถือว่าจะมีความประสบผลสำเร็จหลายขึ้นเนาะย้อนผู้หญิงก็สิมี characteristic ที่แตกต่างกันวันนี้เวลาเขาใกล้จะหมดแล้วเนาะเขาจะมาอาร์คแบบโอ้ยเนาะยังมีแบบ so many questions that we wanna ask Why the time is so short เวลาสั้นเนาะแม่นสั้นเขาก็มาถาม last question เนาะตัวนี้ so like when did this issue run deep into our culture what could be done about it how can we
like break these issues or ไอ้แค่นี้เคยได้ยินคำว่า chilling glass ป่ะ พูดไอ้กับหูเลยไอ้ถ่าฟังมานี่แหละ glass chilling เนาะที่แบบว่าเป็นกระเจ้าอย่างปัญหาที่เฮาแนมบ่เห็นกระจกอีหยังไอ้กับหูภาษาลาวเพิ่นว่าจังได๋ glass ceiling เพิ่นแปลตามตัวก็สิเป็นเพดานแก้วเนาะYeah, we've heard a lot about this. So, like, can you share with us what could be done to, overcome these issues? So I think the best thing I can say is when you're at work or out somewhere, somebody says things that you know is an old cultural stereotype, something about women needing to be, back in the home and not at work. Say something. Say something. You gotta raise your voice. Man. ซึ่งเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าเป็นว่าได้น่าสนใจได้เนาะถ้าสมมุติเขาเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเนาะโดยเฉพาะแม่นคือนกจังซี่เนาะย่างนำทางแล้วเพิ่นไปบอกว่านกเจ้าบ่ควรไปเฮ็ดเวียกเรียนหนังสือดอกกลับไปเลี้ยงลูกอยู่บ้านพุ่นคันเว้าจังซี่นี่นกเราเพิ่นบอกว่าเฮาต้องเว้าอย่างหน่อยนึงเนาะหรือว่าเฮา educate เพิ่นหน่อยนึงอย่างประมาณนี้ว่าโอเคบ่แม่นว่าผู้หญิงสิไปเลี้ยงลูกอย่างเดียวผู้หญิงก็เก่ง lead team หรือว่าเป็น leadership เนาะมี leadership หรือว่า lead ในองค์กรได้คือกันเนาะเป็นหัวหน้าได้คือกันนะเจ้าแล้วก็บัดนี้เนาะเวลาของเฮาก็จะหมดลงแล้วโอ้ยเสียดายเด้ like we're running out of time we have to say goodbye และย้ำเนาะมื้อนี้ words of the day แม่นแต่ก่อนสิไปเลยคันลืมนี่อ้ายสิให้ได้เนี่ย words of the day เนาะเฮามีมื้อนี้ก็คือคำว่า balance นั่นเองความเสมอภาพเนาะซึ่งความว่า balance ตัวนี้นี่ก็หมายความว่าการเฮ็ดให้มีความเสมอภาพอะไรเนาะคันสิแปลตามในรูปเงาตัวนี้ก็คือการเฮ็ดให้เสมอภาพทางด้านสิทธิเสรีภาพทางเพศเนาะทั้งยิงทั้งซ้ายเนาะเสมอภาพกันและอยากย้ำอีกเทื่อนึงเนาะก็คือมื้ออื่นเฮามีเวิร์กช็อปเนาะทุกท่านผู้ชมสามารถเข้ามาที่ American Center ของพวกเราได้อยู่ท่าดำเนาะ 9 โมงหา 10 โมงนอกจากนั้นเนาะอย่าลืมแล้วกันสำหรับศูนย์บริการท่าดำเป็นศูนย์การเรียนรู้เนาะที่ทุกคนเข้ามาได้เนาะโดยเฉพาะจะมีเรื่องของปึ้มอ่านฟรีเป็นภาษาอังกฤษบ่เนาะอาจจะมีเรื่องของ ETA สำหรับคนอเมริกาที่จะสามารถฝึก American accent หรือเรียนภาษาอังกฤษจังซี่ได้เนาะแล้วก็มีปึ้มอินเทอร์เน็ตฟรีอย่างต่างๆเนาะสิเว้าเก่งคือไอ้นกจังซี่สามารถเข้ามาได้เนาะโดยเจ้าเนาะกันสิได้ขอบายบายไปก่อนเนาะ so we have to say goodbye to our audience right now very sad so บายบายขอบใจหลายๆเด้อGood morning. My name. So today I learned English from Dan teacher, and today I can practice my pronunciation and my grammar from him a lot. And I think in the future I will catch up American accent. And it was amazing class. And thank you very much to Mr. Dan for coming and teaching us today. เงินได้เป็นเศรษฐีกับพ่อเงินตกเป็นขอทานกับพ่อเงินเงินเป็นโจรผู้พานกับพ่อเงินเงินตื่นออกจากบ้านไปหาเงินแกดึงแบกหามแลกเอาเงินหนี้สินท่วมหัวก็แม่นเงินเป็นพระเจ้ามนุษย์ทั้งหลายเกิดฆ่ากันตายก็เพราะเงินฮักกันสั่งกันก็เพราะเงินเป็นสุขก็เพราะเงินเป็นทุกข์ที่ตายก็เพราะเงินเกิดเป็นมนุษย์ต้องหาเงินอย่าส่ออย่าโกงอย่าลักเงิน
งินเงินเงินจะพาสุขล้นจนหมดเงินเงินเป็นพระเจ้ามนุษย์ทั้งหลายเกิดฆ่ากันตายก็เพราะเงินฮักกันสั่งกันก็เพราะเงินเป็นสุขก็เพราะเงินเป็นทุกข์ที่ตายก็เพราะเงินเงินเกิดเป็นมนุษย์ต้องหาเงินอย่าซ่ออย่าโกงอย่าลักเงิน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 อย่าพาสุขล้นจนหมด